ต่อมาคือไรโบโซมก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกเซลล์ต้องมีถูกไหมไรโบโซมเนี่ยหน้าที่ของเขาคือใช้ในการสังเคราะห์โปรตีนนะคะอย่างที่บอกไปซึ่งเราจะรู้จักชื่อเขาในอีกชื่อหนึ่งว่า rRNA R ตัวแรกก่อน RNA ก็คือ ribosomal ก็คือไรโบโซมนั่นแหละใช้ในการสังเคราะห์โปรตีนเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนการสังเคราะห์เต็มๆในเรื่องของCentral Dogma นั่นเองนะคะทีนี้อย่างที่บอกไปว่าไรโบโซมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาอยู่แล้วทุกเซลล์ต้องมีอยู่แล้วมันก็เลยไม่มีเยื่อหุ้มเนาะแล้วก็เป็นสิ่งที่เล็กที่สุดภายในเซลล์ด้วยเม็ดไรโบโซมนะคะเล็กมากซึ่งมีอยู่2หน่วยย่อยด้วยกันโดยโปรคาริโอตหรือว่าพวกที่ไม่มีนิวเคลียสก็จะมีขนาดหนึ่งส่วนเราที่เป็นยูคาริโอตก็จะมีอีกขนาดหนึ่งก็คือตามนี้เลยเนาะนี่ไม่มีอะไรมากซึ่งสิ่งที่มีอะไรมากคือตรงนี้ค่ะทุกคนไรโบโซมที่ใช้ในการสร้างโปรตีนเนี่ยในเซลล์เราสักเซลล์หนึ่งเราจะพบอยู่แค่3ที่เท่านั้นจะไม่เจอที่อื่นเลยที่แรกคือการที่มันเกาะอยู่บน RER ค่ะทุกคน RER คืออะไร RER ก็คือเหมือนกับ ER เนาะทุกคนจำ ER ได้ไหมที่มันเป็นส่วนเดียวของเยื่อหุ้มนิวเคลียสออกมานั่นแหละ RER นะคะอันนี้คือสิ่งที่ไรโบโซมเกาะอยู่ที่แรกที่2คือลอยอย่างอิสระไรโบโซมก็คือจะอยู่ในเซลล์ลอยไปลอยมาไม่ต้องเกาะกับอะไรทั้งนั้นส่วนที่สุดท้ายเนี่ยคือไรโบโซมที่อยู่ในไมโตคอนเดรียกับคลอโรพลาสต์ที่เขามีองค์ประกอบของเขาเองอยู่ในตัวมีอยู่3ส่วนด้วยกันนะทีนี้มาดูทีละอันกันอันแรกคืออันที่เกาะอยู่บน RER หรือว่าrough endoplasmic reticulum นะคะ ER เนี่ยมันแบ่งเป็น2ส่วนเดี๋ยวจะพูดกันต่อไปคือส่วนที่เป็น RER กับ SER RER R ตัวแรกมันย่อมาจากคำว่า rough ที่แปลว่าขรุขระส่วน SER อันที่2 S เนี่ยย่อมาจากคำว่า smooth ที่แปลว่าเรียบถามว่าทำไมถึงขรุขระล่ะคำตอบอยู่ตรงนี้แล้วก็คือมีไรโบโซมมาเกาะนั่นเอง ER ที่มีไรโบโซมมาเกาะมันจะทำให้ผิวของ ER มันขรุขระเป็นเม็ดไรโบโซมใช่ไหมเราก็เลยเรียกว่า RER นะคะเป็นไรโบโซมที่ขรุขระโอเคป่ะ SER ก็คือไม่มีไรโบโซมมาเกาะนั่นเองไรโบโซมที่มาเกาะบน RER เนี่ยทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีนใช้นอกเซลล์โปรตีนที่ออกไปนอกเซลล์ออกไปไกลๆคือโปรตีนที่สร้างจากไรโบโซมที่เกาะอยู่บน RER แต่ว่าถ้าเป็นไรโบโซมที่ลอยอิสระล่องลอยเขาจะสร้างโปรตีนเหมือนกันเพราะว่าไรโบโซมหน้าที่มันคือสร้างโปรตีนเนาะแต่ว่าเขาจะสร้างโปรตีนใช้อยู่ในเซลล์ไม่ได้ส่งไปนอกเซลล์วิธีจำของเรานะคะก็คือถ้าออกไปไกลส่งออกไปนอกเซลล์ทุกคนมันมันต้องเดินทางไกลใช่ปะมันจะต้องมีที่ยึดเกาะของมันก็คือ RER นั่นเอง RER เป็นที่ยึดเกาะของไรโบโซมที่ใช้ในการส่งโปรตีนออกไปใกล้ๆเลยไปนอกเซลล์แต่ถ้าเกิดอยู่แค่ในเซลล์ใกล้ๆไม่ต้องยึดเกาะก็ได้ก็คือใช้ไรโบโซมที่ล่องลอยอิสระเลยนั่นเองเนี่ยไปใกล้ๆไม่ต้องมีที่ยึดนะคะถ้าเกิดส่งออกไปไกลๆข้างนอกเซลล์ต้องมีที่ยึดนั่นเอง วิธีการจำอะไรที่มันออกไปไกลๆบ้างก็คือเช่นฮอร์โมนต่างๆเนาะฮอร์โมนที่เป็นโปรตีนเป็นเปปไทด์ฮอร์โมนหรือว่าเอนไซม์ต่างๆแอนติบอดีพวกเนี้ยส่วนที่ใช้ภายในเซลล์ก็คือเนี่ยพวกไกลโคไลซิสเอนไซม์หรือว่าเม็ดเลือดแดงอายุน้อยอันนี้อาจจะไม่ต้องจำก็ได้จำแค่แบบหน้าที่มันก็พอทีนี้อันที่3นะคะก็คือเป็นไรโบโซมที่อยู่ในไมโตคอนเดรียกับคลอโรพลาสต์ใช่ไหมจะเป็นไรโบโซมขนาด 70S ไรโบโซมขนาดเดียวกับพวกโปรคาริโอตอย่าลืมนะเพราะว่าไมโตคอนเดรียกับคลอโรพลาสต์มันเป็นแบคทีเรียมันเป็นพวกโปรคาริโอตนะคะเพราะงั้นขนาดของไรโบโซมในตัวแบคทีเรียพวกนี้มันก็ต้องเป็นขนาดเดียวกับโปรคาริโอตที่เป็นแบคทีเรียทั่วไปนั่นเองอันนี้คือไรโบโซมนะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับ endoplasmic reticulum บ้างหรือว่า ER อย่างที่บอกไปมันมีสองส่วนนะคะก็คือ RER กับ SER เนาะซึ่ง RER จะเป็นส่วนที่ขรุขระมีไรโบโซมมาเกาะ RER จะอยู่เป็นส่วนที่ใกล้กับนิวเคลียสสมมตินิวเคลียสอยู่ตรงกลางใช่ไหมมี ER อยู่รอบๆ ER ที่อยู่ใกล้นิวเคลียสจะเป็น RER ส่วน SER จะอยู่ไกลถัดออกจาก RER ไปอีกโอเคนะทุกคนคิดภาพตามออกนะเราไม่สามารถที่จะวาดรูปได้แล้วเราเสียใจมากลองวาดดูก็ได้อันนี้คือนิวเคลียสชึบเรียนรู้ชึบแล้วก็อันนี้คือ RER แล้วก็ต่อไปก็คือ SER นั่นเองนี่มันจะไล่ลำดับไปแบบนี้ทีนี้สิ่งที่เราต้องจำก็คือคู่ของมัน RER กับ SER จะมีคู่สีที่ทำงานร่วมกันอยู่ RER คู่สีของเขาคือ Golgi body ส่วน SER เนี่ยคู่สีของเขาคือไมโตคอนเดรีย
นะคะเขาจะต้องมีคู่ซี้เป็นของตัวเองนะซึ่งถามว่าทำไมคู่ซี้ทำอะไรดูกัน RER เนี่ยด้วยความที่เขามีไรโบโซมมาเกาะถูกไหมเขาก็เลยจะใช้ในการสร้างโปรตีนส่งออกไปนอกเซลล์แต่การที่จะส่งออกไปนอกเซลล์ได้ทุกคนมันไม่ใช่แค่แบบ RER สร้างโปรตีนยัดโปรตีนไปนอกเซลล์มันทำอย่างนั้นไม่ได้มันต้องมีการขนส่งค่ะทุกคนเซลล์เราก็ต้องมีการขนส่งเหมือนกันเนาะการขนส่งของเขาเนี่ยคือเขาจะต้องส่งผ่านถุงที่เรียกว่า transport vesicle vesicle คือถุงถูกไหม transport แปลว่าขนส่งมันคือถุงที่ใช้ในการขนส่งสารนั่นเองซึ่งไอถุงที่ใช้ในการขนส่งเนี่ยก็คือส่งไปให้ใครส่งไปให้กอจิบอดี้กอจิเข้ามาเกี่ยวแล้วกอจินะคะหน้าที่ของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนกับการประกอบร่างคือโปรตีนที่สร้างออกมาจาก RER มันยังไม่สมบูรณ์แบบขนาดที่จะแบบเอามันออกไปข้างนอกเซลล์เอาไปใช้ได้เลยอะเราจะต้องส่งไปให้กอจิบอดี้ประกอบร่างให้สมบูรณ์ก่อนแล้วกอจิเนี่ยก็จะทำการส่งออกไปนอกเซลล์ต่อโอเคปะเขาทำงานเป็นกระบวนการนะคะเช่นอันนี้ก็คือเช่นต่างๆทุกคนก็ลองอ่านดูตับอ่อนสร้างอินซูลินต้นอะไรพวกนี้เป็นโปรตีนที่ใช้นอกเซลล์ส่วน SER เนี่ยคู่ซี้ของมันคือไมโทคอนเดรียด้วยความที่ SER มันไม่ได้ทำการสร้างโปรตีนและถูกปะ SER ไม่ได้สร้างโปรตีนเนาะเพราะว่าไม่มีไรโบโซมเพราะงั้นเขาจะสร้างสารอื่นแทนค่ะทุกคนที่ไม่ใช่โปรตีนซึ่งส่วนมากจะเป็นการสร้างไขมันเนาะ RER มีไรโบโซมสร้างโปรตีนแต่ SER ไม่มีไรโบโซมสร้างไขมันทุกคนน่าจะจำได้ว่าไขมันมันเป็นอะไรที่โมเลกุลยิ่งใหญ่มหาศาลมากเพราะงั้นการสร้างไขมันเนี่ยเขาต้องใช้พลังงานค่ะทุกคนและออร์แกเนลที่ใช้ในการสร้างพลังงานก็คือไมโทคอนเดรียนั่นเองเพราะงั้น SER เลยต้องทำงานคู่กับไมโทคอนเดรียเพราะว่าเขาต้องใช้พลังงานในการสังเคราะห์โปรตีนมากนั่นเองนะคะการสร้างไขมันเนี่ยไม่ต้องส่งออกเป็นถุงสามารถทะลุผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้เลยทุกคนจำได้ไหมเยื่อหุ้มเซลล์ของเราฟังก์ชันของมันคือหัวเป็นชอบน้ำแต่ว่าขาเป็นไม่ชอบน้ำใช่ไหมถึงแม้มันจะมีทั้งสองส่วนทั้งชอบกับไม่ชอบแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นส่วนของแบบฟิวไขมันทุกคนคือมันไม่ชอบน้ำเพราะงั้นสิ่งที่เป็นองค์ประกอบเดียวกับเยื่อหุ้มเซลล์ที่ไม่ชอบน้ำก็คือพวกไขมันถูกไหมไขมันสามารถทะลุผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้เลยเพราะว่ามันไม่ชอบน้ำเหมือนกันอะไรที่มีคุณสมบัติเหมือนกันสามารถผ่านกันได้ไม่ชอบน้ำเหมือนกันทะลุผ่านกันได้ชอบน้ำเหมือนกันทะลุผ่านกันได้โอเคปะแต่ว่าโครงสร้างของplasma membrane มันคือเรียกว่าคุณสมบัติหลักของมันคือไม่ชอบน้ำนั่นเองนะคะเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่ SER สร้างคือพวกไขมันใช่ไหมมันสามารถทะลุผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านถุงไม่ต้องผ่านอะไรทั้งนั้นการสังเคราะห์ไขมันใช้พลังงานเยอะมากนะคะทุกคนซึ่งมี3หน้าที่ด้วยกันค่ะ SER เนี่ยอันแรกเลยคือการสร้างไขมันก็คือแบบพวกตับสร้างคอเลสเตอรอลหรือว่าสเตียรอยด์ฮอร์โมนก็คือฮอร์โมนที่เป็นไขมันต่างๆเนาะสเตียรอยด์ฮอร์โมนทุกคนต้องจำนะคะว่ามันมีน้อยมากมันมีอยู่แค่3ที่เองก็คืออัณฑะรังไข่ต่อมหมวกไตชั้นนอกอันนี้คือ3ส่วนที่สร้างฮอร์โมนที่เป็นสเตียรอยด์เป็นไขมันนั่นเองเดี๋ยวจะได้ไปเรียนในเรื่องของฮอร์โมนอีกทีหนึ่งนะและอันที่3หน้าที่ที่3เนี่ยก็คือเป็นการเก็บสะสมแคลเซียมในกล้ามเนื้อค่ะทุกคนถ้าเกิดใครจำได้ว่ากล้ามเนื้อเราต้องใช้แคลเซียมในการทำให้มันหดตัวได้ถูกปะSER เนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการเก็บแคลเซียมตรงนั้นในเซลล์กล้ามเนื้อแต่ว่าในเซลล์กล้ามเนื้อเขาจะเปลี่ยนชื่อนิดหน่อยจาก SER เนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็น Sarcoplasmic Reticulum อันนี้คือ SER เหมือนกันแต่เป็น SER ที่อยู่ในเซลล์ของกล้ามเนื้อทำหน้าที่ในการเก็บแคลเซียมนะคะลืมพูดเรื่องกำจัดสารพิษมันช่วยในการกำจัดสารพิษได้ด้วยนะคะ SER เนี่ยใช้กระบวนการที่เรียกว่า hydroxylation กระบวนการนี้พูดง่ายๆคือการเอาเขาเรียกว่าเอาน้ำมาล้อมรอบโมเลกุลสารพิษทำให้สารพิษมันกลายเป็นน้ำแล้วก็สามารถขับออกได้ทางปัสสาวะนั่นเองอันนี้คือ SER นะสร้างไขมันกำจัดสารพิษแล้วก็สะสมแคลเซียมในกล้ามเนื้ออันนี้คือ SER นั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูส่วนต่อไปก็คือ Golgi body ที่ทำงานร่วมกับ RER เนาะ Golgi body เนี่ยเขาทำหน้าที่ในการรับ transport vesicle จาก RER ก็คือพอ RER สังเคราะห์โปรตีนเสร็จปุ๊บก็ส่งใส่ถุงมาให้ Golgi body Golgi body จะทำในสิ่งที่เรียกว่า manufacturing คำนี้ manufacturing เนี่ยมันแปลว่าการประกอบร่างการประกอบเหมือนกับพูดคำว่า manufacturing แล้วคิดถึงการแบบโรงงานสร้างรถทุกคนที่เอาชิ้นส่วนรถแต่ละชิ้นมาประกอบรวมกันให้มันกลายเป็นรถคันหนึ่งที่สมบูรณ์อันนี้คือหน้าที่ของกอจินะคะ
แล้วก็พอประกอบร่างเสร็จแล้วพร้อมใช้งานแล้วก็ส่งออกไปนอกเซลล์โดยการ exocytosis ผ่านถุงที่เรียกว่า secretory vesicle secretory แปลว่าการหลั่งออกนะคะ secretory vesicle ก็เลยแปลว่าถุงที่ใช้ในการหลั่งออกไปนอกเซลล์นั่นเองแต่ว่านอกจากการประกอบร่างแล้วเนี่ยเกาจิก็ยังมีหน้าที่อื่นๆด้วยก็คือการเนี่ยสร้างเซลล์เพลสหรือว่าเป็นส่วนหัวของอสุจิแล้วก็เป็นเข็มพิษในพวกไนดาเรียนไฮดราต่างๆรวมถึงเป็นอินาเมลเคลือบฟันด้วยนะคะนี่คือหน้าที่ของเกาจิบอดี้เนาะต่อไปคือเรื่องถุงบ้างเกาจิบอดี้คือส่วนที่หลุดออกมาจาก ER ถูกปะทุกคนจำภาพได้ไหมมีนิวเคลียสมี ER เกาจิบอดี้คือส่วนท่อนที่หลุดออกมาจาก ER ส่วนถุงใส่สารต่างๆคือถุงที่หลุดออกมาจากเกาจิบอดี้นะคะถุงใส่สารเนี่ยก็แบ่งเป็นทั้งหมด4อย่างด้วยกันค่ะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวลองมีไลโซโซมมีเพอร์ร็อกซิโซมมีแวคคิวโอ3อย่าง3ถุงนะคะ3ถุงอันแรกเลยไลโซโซมเนี่ยส่วนมากจะมีเอนไซม์ย่อยอยู่ข้างในนะคะก็คือมีถุงใช่ไหมข้างในจะเป็นเหมือนกรดที่ใช้ในการย่อยอะไรอย่างอื่นย่อยอะไรบ้างย่อยอาหารก็คือพอมันมีถุงเอนไซม์ถูกปะแล้วก็มีถุงอาหารฟู้ดแวคคิวโอคือถุงใส่อาหารแวคคิวโอแปลว่าถุงฟู้ดแปลว่าอาหารฟู้ดแวคคิวโอคือถุงใส่อาหารแล้วก็มีถุงใส่เอนไซม์พอเอามารวมกันเอนไซม์ที่อยู่ในไลโซโซมเขาก็จะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารให้สิ่งมีชีวิตดูดซึมได้อันที่2ก็คือการย่อยเชื้อโรคก็คือในพวกเม็ดเลือดขาวที่มีไลโซโซมในการช่วยย่อยเชื้อโรครวมถึงมีการย่อยตัวเองด้วยสิ่งมีชีวิตที่จะเกิดเมตาโมอร์โฟซิสเช่นกบจากลูกออสกลายเป็นกบใช่ไหมก็ต้องมีการแบบเปลี่ยนหางเป็นขาอะไรเงี้ยคือหางมันไม่ได้เปลี่ยนเป็นขาทุกคนแต่ว่าหางมันโดนย่อยโดนไอถุงไลโซโซมเนี่ยย่อยทิ้งนะคะไลโซโซมคือใส่สารที่ใช้ในการย่อยสิ่งอื่นนั่นเองซึ่งในพืชไม่มีนะคะในพืชไม่มีถุงย่อยอันนี้อาจจะแบบพืชบ้านแกใช้ถุงย่อยอาจจะดูหยาบคายนิดนึงแต่ว่ามันเป็นจริงๆมันคือช็อตโน้ตที่ใช้ในการอ่านเองนะคะขอโทษในความหยาบคายนี้ด้วยคือตั้งใจทำมาอ่านคนเดียวเนาะไม่คิดว่าจะได้เอามาแจกจ่ายประชาชนถุงที่2นะคะคือถุงเพอร์ร็อกซิโซมนะคะเพอร์ร็อกซิโซมเนี่ยก็มาจากกอจิเหมือนกันทุกถุงก็คือมาจากกอจินั่นแหละเนาะเพอร์ร็อกซิโซมเนี่ยทำหน้าที่ในการผลิตสิ่งที่เรียกว่าแคทาลิสต์มาย่อยสารพิษเหมือนกันนะรวมถึงช่วยในการกำจัดแอลกอฮอล์แล้วก็กรดไขมันกำจัดกรดไขมันด้วยแล้วก็ช่วยในการหายใจแสงในพืชถ้าเกิดใครจำเรื่องโฟโตซินเทซิสได้ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเรื่องของการหายใจแสงในพืชนะแล้วก็มีการใช้สิ่งที่เรียกว่าเพอร์ร็อกซิโซมด้วยอันนี้มีทั้งในพืชทั้งในสัตว์เลยในพืชก็คือหายใจแสงในพืชแล้วก็ในสัตว์ก็คือย่อยสารพิษนั่นเองนะคะหน้าที่มันอาจจะแบบไม่ต้องลงลึกขนาดนั้นก็ได้เนาะถุงสุดท้ายก็ถุงแวคคิวโอก็คือถุงทั่วไปเลยที่ใช้ในการใส่สารต่างๆมีทั้งในพืชแล้วก็ในสัตว์นะคะถ้าเป็นในสัตว์เนี่ยก็คือจะมีตัวอย่างเช่นเป็นฟู้ดแวคคิวโอก็คือถุงใส่อาหารเนาะหรือว่าเป็น contractile vacuole contract แปลว่าบีบอัด contractile vacuole คือถุงที่ใช้ในการบีบไล่น้ำออกกำจัดน้ำส่วนเกินซึ่งส่วนมากจะมีอยู่ในโปรติสนะคะแบบไอถุงนี้ใช่ไหมมันบีบตัวปุ๊บน้ำในร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในเขาเรียกว่าน้ำจืดในสัตว์น้ำจืดเนาะเขาก็จะมีการแบบบีบถุงเพื่อขับน้ำในตัวออกเพราะว่าน้ำมันเข้ามาในตัวเขาเยอะมากๆนั่นเองส่วนในพืชเนี่ยก็คือจะมีถุงแบบแซปแวคคิวโอเนี่ยก็คือใช้ในการเก็บสารพิษนะคะในพืชรวมถึงสารสีที่ไม่ใช่เกี่ยวกับโรงวัตถุที่ใช้ในการสังเคราะห์แสงแบบพวกคลอโรฟิลพวกแคโรทีนอยด์พวกนี้มันใช้ในการสังเคราะห์แสงใช่ไหมแต่ว่าสารสีที่เก็บอยู่ในแซปแวคคิวโอเนี่ยส่วนมากจะเป็นสารสีที่แบบสีในผลไม้หรือว่าสีในดอกไม้อะไรอย่างนี้มากกว่ารวมถึงพวกน้ำมันหอมระเหยก็เก็บอยู่ในแซปแวคคิวโอเช่นกันแล้วก็มี Central Vacuole นะคะมันก็คือ Sap Vacuole ตัวหนึ่งนั่นแหละแต่เป็น Sap Vacuole ที่มีขนาดใหญ่ใช้ในการเก็บน้ำเพื่อรักษาความเต่งของพืชนั่นเอง